ฉันมีที่ดินอยู่บ้าง5 ตารางวาฉันขอแม่มาทำเป็นสุสานก่อนอายหาเจอทางฝันบุบบุบเบลอเบลอทางเดินฝุ่นควันมากมายหน้าตาของวันพรุ่งนี้เป็นอีหยังที่บ่กล้าคิดไกลแต่ละวันดิ้นรนวุ่นวายสู้ไปแบบบ่กล้าหวังTo rush, you listen here, now you just hush.